มาเริ่มจากกกต.ก่อนนะคะวันนี้กกต.ออกเป็นเอกสารข่าวเลยนะคะนี่เป็นเอกสารข่าวจากสำนักงานกกต.ค่ะพาดหัวเลยว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลทีนี้ไปดูในรายละเอียดนะคะในรายละเอียดเนี่ยกกต.ได้มีการอ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมานะคะกรณีนายธีรยุทธ์ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยที่มีการเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 แล้วนำไปใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งแล้วยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่าการกระทำทั้งนายพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นการกระทำที่ใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขวันนี้สำนักงานกกต.นะคะได้เสนอผลการศึกษาและวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งอาจจะขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองในมาตรา 92 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ก็เลยมีมติเอกฉันท์เลยนะคะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกลค่ะอันนี้เป็นสาระสำคัญของเอกสารข่าวจากสำนักงานกกต.นั่นเองค่ะก็เท่ากับว่ากกต.มีมติเอกฉันท์ใช่ค่ะยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณายุบพรรคก้าวไกลค่ะนะตามช่องทางก็คือให้นายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องแทนกกต.ตามมาตรา 93 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะน่าสนใจว่ากกต.มติเอกฉันท์นะแล้วก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ว่าพรรคก้าวไกลและนายพิธาใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองเนี่ยก็มติเอกฉันท์ถูกต้องค่ะนี่2เอกฉันท์เลยนะใช่อันนี้มันของแท้นะของแท้2เอกฉันท์เลยเนี่ยมันชัดมากนะแล้วไปดูศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่านค่ะแล้วอย่ามาบอกนะว่ายุติสงครามเพราะศาลรัฐธรรมนูญเคยตัดสินศาลเดียวกันนั่นแหละกับยกคำร้องคดีหุ้นสื่อคุณพิธาถูกต้องแล้วทีนี้อย่ามาบอกว่าไม่เคารพศาลอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมติเอกฉันท์ค่ะแล้วหลังจากนั้นกกต.ก็ไปศึกษาพระประกาศในราชกิจจาแล้วนะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะแล้วก็ทางคุณธีรยุทธ์ก็ไปยื่นกกต.ด้วยใช่กกต.ไปศึกษาแล้วนะแล้วพิจารณาแล้วมีมติเอกฉันท์ยื่นคำร้องศาลรัฐธรรมนูญให้สั่งยุบพรรคก้าวไกลค่ะนะเพราะมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองแล้วเพิ่มนะและกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ด้วย2 วงเล็บเลยค่ะ 1. ศาลรัฐธรรมนูญเอกฉันท์ก้าวไกลเอกฉันท์2 องค์กรเลยกกต.เอกฉันท์ศาลรัฐธรรมนูญเอกฉันท์กกต.เอกฉันท์ค่ะ2 องค์กรเลยแล้วที่กกต.เอกฉันท์เนี่ยว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านี่นะล้มล้างการปกครองและกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข2 มาตราเลยใช่2 วงเล็บเลยค่ะ2 วงเล็บมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 หมดเลยเอกฉันท์มากแล้ววันนี้คุณเสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์นะคุณเป๊ปซี่วันนี้โพสต์เฟซบุ๊กฮะเนี่ยเราดูภาพที่พี่เป๊ปซี่ใช้ประกอบเตรียมน้ำมะพร้าวรอได้เลยมติกกต.เอกฉันท์ร้องศาลรัฐธรรมนูญยุบก้าวไกลล้มล้างการปกครองกรรมการบริหารพิธาชัยธวัฒน์ถ้าตัดสินนะตัดสิทธิการเมือง10 ปีแล้วหากถูกร้องจริยธรรมมีลุ้นถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตแล้วนี่คือภาพประกอบของคุณเสริมสุขนะเนี่ยนะเมื่อสักครู่นี้ฮะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นสาธุจีวรส้มด้วยนะค่ะจีวรส้มด้วยแล้วก็มีน้ำมะพร้าวอาจจะให้ดื่มหรือเปล่าพี่หนุ่มล้างหน้ามั้งถ้ามีพระถือตลับปัดอย่างนี้นะแล้วก็มีคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยฮะ
นะซึ่งประกาศในราชกิจจาแล้วนะก็แนบมาให้อ่านด้วยนะนี่แล้วก็ก้าวไกลฮะถ้าเราไปดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ทีนี้นะคือกรณีนี้เนี่ยพอกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรับเรื่องนะหลังจากนั้นศาลก็พิจารณาว่าจะต้องสอบใครเพิ่มหรือเปล่าใช่ไหมกกต.บอกว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าก็ต้องถามว่าหลักฐานอันไหนที่ควรเชื่อได้ว่าก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละใช่ซึ่งก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัยสืบพยานมาตั้งกี่ปากผู้เชี่ยวชาญมาตั้งกี่คนแล้วมีคำวินิจฉัยชี้ขาดเห็นว่าก้าวไกลกับพิธาใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองคำนี้เลยแล้วหลักฐานนี่เพียงพอจะวินิจฉัยหรือยังทีนี้คืออย่างตอนยุบพรรคอนาคตใหม่ถ้าเราจำกันได้สืบพยานพอสมควรนะใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนแล้วกรณีก้าวไกลที่เมื่อกี้พี่หนุ่มอธิบายว่ามันไม่ต้องสืบพยานอะไรแล้วมันชัดของมันแล้วกรณียุบพรรคอนาคตใหม่จะเคสอะไรตอนนั้นที่ให้คุณธนาธรให้ยืมเงินไงให้กู้เงินก็ไปตีความกันว่ามันเข้าข่ายอะไรมากมายอะไรยังไงแต่อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเขียนเอาไว้ชัดเจนกกต.ก็ส่งเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละให้ศาลรัฐธรรมนูญประกอบไปด้วยป้อนให้เลยได้เลยค่ะแต่ถ้าย้อนไปดูไทม์ไลน์ยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ถึง3 เดือนตอนนั้นจากกกต.ถึงศาลรัฐธรรมนูญนะใช้เวลา3 เดือนกรรมการบริหารพรรค10 คนนะกรรมการบริหารพรรคของอนาคตใหม่ตอนนั้นถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปนะหลายคนนะแต่ว่าชุดนี้ของก้าวไกลเนี่ยจะโดนกี่คนนะแล้วโดนแค่ไหนนะก็เดี๋ยวรอติดตามแต่ถ้าเทียบกับอนาคตใหม่เนี่ยไม่ถึง3 เดือนตอนนั้นอันนี้เผลอเร็วกว่านะคะนี่อันนี้กระบวนการเรื่องของการยุบพรรคทำไมต้องยุบพรรคมันเป็นไปตามกฎหมายที่เขียนเอาไว้อยู่แล้วเป็นอื่นไปไม่ได้ไงเพราะกฎหมายนี่เขียนเอาไว้เลยว่าถ้ามีการล้มล้างมีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีการล้มล้างการปกครองให้ยื่นยุบพรรคการเมืองนั้นแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไงเมื่อมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าล้มล้างการปกครองก็ยุบพรรคการเมืองนั้นและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคศาลรัฐธรรมนูญเองต้องทำตามกฎหมายไงศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่และอำนาจจะไปวินิจฉัยว่าถ้ายุบแล้วการเมืองมันจะเป็นยังไงมันจะวุ่นวายไม่วุ่นวายอนาคตใหม่ก้าวไกลจะไปตั้งพรรคใหม่แล้วแลนสไลด์ได้คะแนนเยอะขึ้นศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่ศาลท่านดูตามหลักฐานข้อเท็จจริงต้องแฟร์กับศาลท่านใช่ค่ะนะแล้วอันนี้คือกรณีศาลรัฐธรรมนูญนะกับกกต.ทีนี้วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมกรณีที่มีการร้องต่อปปช.ให้สอบจริยธรรมของสส44 คนของพรรคก้าวไกลคนที่เข้าชื่อกันเสนอแก้ไขกฎหมายอาญา112ข่าวก่อนนั้นน่ะ44 คนน่ะ44 คนนะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าเป็นการเสนอแก้โดยไม่เป็นไปโดยชอบตามกระบวนการนิติบัญญัตินะเป็นการแฝงซ่อนเร้นเจตนาเห็นไหมวันนี้คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.เปิดเผยความคืบหน้าใช่ค่ะท่านเลขาธิการปปช.นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะคือถึงแม้ว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วแต่มันก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจงในการกระทำนะคะซึ่งกรอบเวลาเนี่ยเขาให้เวลาเอาไว้อยู่ที่ประมาณ180 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับเรื่องร้องเรียนแต่ประเด็นก็คือต้องตรวจสอบถึง44 คนอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ยืนยันว่าเป็นไปตามกรอบเวลา180 วันแน่นอนนะคะและตอนนี้คืบหน้าไปเยอะพอสมควรด้วยก็หนาวๆร้อนๆนะ44 คนนะคะกรณีนี้ก็ฟังได้นะว่าต้องใช้เวลาใช่เพราะว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยประเด็นเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นหลักแห่งคดีค่ะมันไม่ใช่วินิจฉัยปังออกมาว่า44 คนที่เข้าชื่อกันเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญนะโดยเจตนาซ่อนเร้นที่มันชัดๆไงค่ะนะแต่ว่ากรณีที่วินิจฉัยชัดเลยก็คือพรรคก้าวไกลใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองถูกแต่มันอยู่ในแนวทางวินิจฉัยมันเป็นอื่นไปไม่ได้ค่ะนะก็ปปช.ใช้เวลาพอสมควรก็เป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้นะฮะทีนี้วันนี้คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันแล้วก็คุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคคนที่กุมบังเหียนพรรคแล้วก็ถูกร้องว่าใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมสสพรรคก้าวไกลนะ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยหารือถึงประเด็นนี้นะเพราะว่าวันนี้ประชุมพรรคพอดีตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยก็เป็นเรื่องการติวเข้มการทำงานการเมืองของบรรดาสสนะยังไม่มีประเด็นหารือเรื่องนี้นะคะบอกว่าทั้งคุณชัยธวัฒน์คุณพิธาสีหน้าปกติเรียบเฉยแล้วก็วันนี้คุณภริษฐ์วัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนที่ตอบรายละเอียดคนเดียววันนี้ค่ะกกตมีมติแล้วนะส่งสารรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเตรียมพร้อมไว้ยังไงบ้างนะไปฟังคำตอบจากโฆษกพรรคประเด็นเรื่องกรณีเรื่องการยื่นเรื่องเพื่อดำเนินการในการยุบพรรคก็เป็นสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลแล้วก็ทีมกฎหมายเราก็เตรียมรับมือไว้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าก็มี3ประเด็นที่สำคัญประเด็นที่1เนี่ยก็ยังไม่อยากให้เราด่วนสรุปว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับยังไงทีมกฎหมายของเราก็จะทำเต็มที่ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราผ่านกระบวนการนะครับแล้วก็จะพยายามทำเต็มที่จนถึงวินาทีสุดท้ายนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยุบพรรคนะครับประเด็นที่2เนี่ยผมคิดว่าการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่ต่อชะตากรรมและก็อนาคตของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นการพยายามจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็เรามองว่าจะทำให้ถ้าเราพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องนะครับสำหรับการเมืองไทยในอนาคตคือผมคิดว่าสิ่งที่เรากังวลมากกว่าคือผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อค่านิยมของการเมืองไทยนะครับถ้าพูดถึงขวัญกำลังใจหรือว่าความทุ่มเทของสมาชิกพรรคหรือว่าสสของพรรคเนี่ยผมคิดว่าเราเดินหน้าต่อเต็มที่อยู่แล้วนะครับอย่างเป็นเอกภาพคือผมคิดว่าสิ่งขวัญกำลังใจความทุ่มเทเดินหน้าต่อเต็มที่อยู่แล้วนะนักข่าวเนี่ยถามว่าจะมีสถานการณ์พึ่งแตกรังหรือเปล่าเจ้าตัวเลยเลี่ยงที่จะตอบขวัญกำลังใจดีอยู่แล้วแล้วก็ตอนแรกนี่ก็บอกว่าอย่าให้รีบด่วนสรุปว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรให้ทีมกฎหมายของพรรคพิสูจน์ก่อนนะอันนี้คือโฆษกพรรคก้าวไกลทีนี้ไอติมแล้วก็ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลเองเนี่ยควรจะไปอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มพี่น้องประชาชนที่ติดใจเหมือนกันด้อมส้มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลท่านก็ควรที่จะไปอ่านคำวินิจฉัยฉบับเต็มก่อนที่จะบอกว่าไม่เห็นด้วยไปบอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งพูดตามแกนนำเขามาเนี่ยอ่านซะก่อนคำวินิจฉัยฉบับเต็มเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์เติมเน็ตแป๊บเดียวอ่านได้ครับไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มราชกิจจานุเบกษา29 กุมภาพันธ์ 67นะหน้าแรกหน้าตาแบบนี้ฮะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองนะดูฉบับเต็มเนี่ยพอแล้วเพราะว่าเป็นมติเอกฉันท์เลยนะนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเป็นผู้ร้องนี่แล้วก็หน้าถัดไปแล้วก็หน้าสุดท้ายหน้า49มีทั้งหมด49หน้าเสียเวลาอ่านสักนิดนึงนะหรือถ้าไม่มีเวลาดูหน้า47นะหน้า47นะฮะหน้า47ช่วงที่เขียนเอาไว้เลยว่าพฤติการต่างๆดังกล่าวประกอบกันย่อมแสดงให้เห็นว่าเห็นไหมคือศาลท่านเนี่ยให้รายละเอียดมาหมดแล้วพฤติการของการประกาศบนเวทีอย่างหนึ่งไปสนับสนุนผู้ทำผิด112ไปช่วยประกันตัวในพรรคมีผู้ทำผิด112แล้วก็ประกาศว่าเราไปแก้ไขก่อนถ้าไม่สำเร็จเรายกเลิกแล้วถ้ามีคนเสนอเข้ามาให้ยกเลิกเราจะสนับสนุนศาลเนี่ยวินิจฉัยพฤติการต่างๆดังกล่าวประกอบกันย่อมแสดงให้เห็นว่าพรรคผู้ถูกร้องที่2นะก็คือพรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มการเมืองซึ่งมีเจตนาแอบแฝงต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือยกเลิกบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เขียนไว้ชัดเจนเลยนะแล้วก็ระบุถึงเหตุการณ์เนี่ยที่ตะวันขึ้นไปบนเวทีนะ112ควรยกเลิกหรือแก้ไขพิธาติดสติ๊กเกอร์สีแดงปิดลงช่องยกเลิกแม้เจ้าตัวจะแย้งเบิกความต่อศาลว่าเป็นการแสดงออกนะแต่ยังได้มีการปราศัยต่อไปด้วยโดยปรากฏหลักฐานตามหนังสือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าพิธาปราศัยบอกว่าพี่น้องประชาชนเสนอยกเลิกม.112เข้ามาพรรคก้าวไกลจะสนับสนุนด้วยเช่นกันนี่เขียนไว้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นศาลท่านจึงชี้ว่าแสดงให้เห็นถึงเจตนาแสดงให้เห็นถึงเจตนาของผู้ถูกร้องที่1คือนายพิธาซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคว่าพร้อมสนับสนุนการยกเลิกมาตรา112ทำให้บทบัญญัติในการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์หมดสิ้นไปเพราะหากไม่ได้รับการแก้ไข
ภายในสภาผู้แทนราษฎรก็พร้อมที่จะดำเนินการโดยอาศัยวิถีทางนอกเหนือจากกระบวนการนิติบัญญัติไงแล้วศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัย 19/64 เอาไว้นะการกระทำที่มีเจตนาทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์โดยชัดแจ้งเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่คือข้อความในคำวินิจฉัยเลยไงสุดท้ายกกตเนี่ยจึงชี้ว่าเป็นมติเอกฉันท์ว่าเข้าข่าย2 อย่างเลยล้มล้างการปกครองกับเป็นปฏิปักษ์นะกับการปกครองนี่คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาดมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐดูถัดไปครับนะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐไงปปชก็องค์กรอิสระกกตก็องค์กรอิสระศาลด้วยผูกพันด้วยนะผูกพันรัฐสภาด้วยความหมายก็คือผูกพันสสในสภาด้วยคำถามคือพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นสสในรัฐสภาหรือเปล่าเป็นสิถ้าคำวินิจฉัยผูกพันแล้วคุณไปเคลื่อนไหวทำอะไรไปเข้าชื่อการเสนอยติพิจารณาขอบเขตการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจำได้ไหมจำได้หลังศาลตัดสินแล้วเร็วๆเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะพี่หนุ่มเฮ้ยตกลงคุณเป็นสสหรือเปล่าคุณเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือเปล่าคำวินิจฉัยมันผูกพันรัฐสภาด้วยแล้วคุณจะไปยื่นอะไรแล้วมาวันนี้กกต.เอกฉันท์ส่งศาลรัฐธรรมนูญปปช.กำลังตรวจสอบอยู่ทำไมจะต้องยื่นต่อนะเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนนะว่าถ้าเข้าข่ายใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองมาตรา49 วรรค 1เนี่ยตามกฎหมายพรรคการเมืองเขียนเอาไว้ชัดเจนมาตรา92 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2ครับเห็นไหมถ้าเข้าข่ายกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นไงก็เมื่อมีคำวินิจฉัยระบุว่าล้มล้างการปกครองมันจึงเข้าข่ายวงเล็บ 1แล้วกกต.บอกเลยว่าเข้าวงเล็บ 2ด้วยใช่วงเล็บ 2ก็คือการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะเพราะฉะนั้นส่งศาลรัฐธรรมนูญครับแล้วที่ปปช.กำลังตรวจสอบอยู่เพราะอะไรเพราะว่าสส44 คนนะเข้าชื่อเสนอแก้ม.112โดยซ่อนเร้นเจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันไงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพราะฉะนั้นก็เข้าข่ายปปช.กฎหมายปปช.ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมนะแล้วถ้าเข้าข่ายฝ่าฝืนปปช.ก็ต้องส่งไปที่ศาลฎีกานะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแล้วแต่พฤติการร้ายแรงแล้วรายชื่อ44 คนนะที่ถูกยื่นปปช.ก็คือคนที่เข้าชื่อกันเสนอแก้112นะช่วงปี64อ่ะก็มีคุณพิธานะมีสสอีกหลายคนตามในภาพเนี่ยคุณสิริกัญญาด้วยคุณเบญจาแสงจันทร์คนที่ปราศัยเรื่องงบสถาบันจำได้ไหมคุณเท่าพิภพคุณนัชชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์คุณปกรณ์วุฒิคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์ด้วยค่ะคุณเจี๊ยบอมรัตน์ด้วยนะคะเห็นไหมฮะนี่หลายคนเลยคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรด้วยค่ะคุณวันวิภาไม้สนหมอเก่งวายโยอัศวะรุ่งเรืองนะคะนี่รังสิมันต์โรมตั๋วปารีสนี่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของตัวบทกฎหมายและข้อเท็จจริงนะคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคหรือไม่เราไม่ทราบศาลท่านก็ต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายไม่ใช่ศาลท่านก็มีความผิดเหมือนกันแล้วกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ก็เคยมีเคสอยู่แล้วปารินาใช่ค่ะคุณช่อพนิกาวานิชอย่างเงี้ยแล้วกรณีนี้เข้าหรือไม่ใครจะโดนบ้างนั่นคือเส้นทางที่ทุกคนที่อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นมองเห็นแต่คนที่พยายามจะปลุกปั่นอ้างว่าถูกรังแกต้องกลับไปดูพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยว่าทำอะไรเอาไว้นะแล้วอย่าอ้างว่านี่เป็นนิติสงครามเพราะเวลาที่ตัวเองร้องคนอื่นเนี่ยก็มีนะอย่างเช่นร้องคดีหุ้นสื่อเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นร้องหลายพรรคเลยใช่หรือแม้กระทั่งใช้กฎหมายคดีหมิ่นประมาทฟ้องร้องคนอื่นก็มีที่บอกว่าจะแก้หรือเลิก112เรื่องคนไปโจมตีสถาบันให้ร้ายเนี่ยนะ
เรื่องกฎหมายปกติก็คือกฎหมายอาญาหมิ่นประมาทเนี่ยก็มีการใช้ฟ้องเล่นงานคนอื่นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ